เมื่อพูดถึงภูเขาไฟหลายคนคงนึกถึงภูเขายักษ์ที่พ่นลาวาเดือดและควันไฟพุ่งสู่ท้องฟ้าแต่ความจริงแล้วภูเขาไฟส่วนใหญ่ซ่อนตัวลึกอยู่ใต้ท้องทะเลที่เราเรียกว่าภูเขาไฟใต้น้ำหรือภูเขาไฟใต้ทะเลทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามีภูเขาไฟใต้น้ำเกือบล้านลูกทั่วโลกแต่เรารู้จักเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้นครับซึ่งในจำนวนนั้นยังมีภูเขาไฟใต้น้ำบางส่วนที่ยังปะทุอยู่ก่อให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงได้ซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์รุนแรงล่าสุดคือการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำฮุงกาตองกาฮุงกาฮาอาปายเมื่อปี 2565 ที่สร้างสึนามิสูงเกือบ 2 เมตรซัดชายฝั่งตองกาคลื่นลามไปทั่วแปซิฟิกและควันเท่าพุ่งสูงทะลุชั้นบรรยากาศซึ่งเหตุการณ์นี้เองที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์และผู้คนทั่วโลกหันมาสนใจภูเขาไฟใต้น้ำกันมากขึ้นวันนี้อับดุลไททูบเลยจะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับภูเขาไฟใต้น้ำพร้อมกับมาดูกันว่าประเทศไทยของเรามีภูเขาไฟใต้น้ำหรือไม่และมันจะส่งผลอะไรกับเราไปค้นหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ครับงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับภูเขาไฟกว่า 70% ของโลกไม่ได้อยู่บนบกแต่อยู่ใต้น้ำในทะเลลึกกว่า 1,000 ถึง 4,000 เมตรซึ่งเราเรียกว่า Submarine Volcano หรือภูเขาไฟใต้น้ำซึ่งการสำรวจและระบุตำแหน่งภูเขาไฟในท้องทะเลลึกนั้นมีความยากกว่าภูเขาไฟบนพื้นดินมากทำให้ค่อนข้างยากที่จะระบุจำนวนที่แท้จริงของภูเขาไฟใต้น้ำได้แต่ตามข้อมูลล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์ในปี 2566 สำรวจพบจำนวนภูเขาไฟใต้น้ำทั่วโลกที่ได้รับการระบุและทำแผนที่แล้วมีประมาณ 43,454 ลูกซึ่งเป็นการนับรวมทั้งภูเขาไฟใต้น้ำที่ดับแล้วและกลายเป็นภูเขาใต้น้ำรวมกับภูเขาไฟใต้น้ำที่มีพลังและยังคุกรุ่นอยู่ภูเขาไฟใต้น้ำนั้นก่อตัวขึ้นจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกซึ่งเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาโดยสาเหตุหลักมีอยู่2แบบใหญ่ๆคือ 1. เกิดจากแผ่นเปลือกโลกแยกตัวโดยเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนออกจากกันจะเกิดรอยแยกบนพื้นมหาสมุทรแมกมาจะไหลขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างและสร้างแนวภูเขาไฟขนาดใหญ่เช่น Mid-Atlantic Ridge 2. จุดร้อนซึ่งเปรียบเสมือนไฟฉายแรงสูงที่อยู่ลึกลงไปในชั้นเนื้อโลกและปล่อยความร้อนพุ่งตรงขึ้นมาทะลุแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ด้านบนเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ผ่านจุดร้อนนี้แมกมาจะถูกผลักดันขึ้นมาตามรอยแตกทำให้เกิดภูเขาไฟขึ้นเป็นหย่อมๆและเมื่อแผ่นเปลือกโลกยังคงเคลื่อนที่ต่อไปก็จะเกิดภูเขาไฟลูกใหม่ขึ้นในตำแหน่งเดิมกลายเป็นหมู่เกาะภูเขาไฟที่เรียงตัวกันเป็นแนวยาวเช่นหมู่เกาะฮาวายโดยทั่วไปแล้วภูเขาไฟในน้ำที่ลึกไม่ได้มีอันตรายมากกว่าพวกที่อยู่ใกล้ผิวน้ำทะเลหรือโผล่พ้นน้ำทะเลขึ้นมาซึ่งจะมีอันตรายมากกว่าแม้เราจะไม่เห็นการระเบิดใต้น้ำชัดเจนเหมือนภูเขาไฟบนบกแต่การปะทุใต้น้ำนั้นสามารถสร้างผลกระทบที่เกิดจากแมกมาร้อนจัดจะทำให้น้ำทะเลรอบๆกลายเป็นไอน้ำอย่างรวดเร็วและรุนแรงการระเบิดของไอน้ำและแรงดันมหาศาลนี้เองที่ผลักมวลน้ำให้กระเพื่อมจนเกิดเป็นคลื่นสึนามินอกจากนี้การปะทุที่รุนแรงยังทำให้ชิ้นส่วนภูเขาไฟถล่มลงมาซึ่งเป็นอีกสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสึนามิและเกิดแผ่นดินไหวได้เช่นกันนอกจากนี้ยังก่อให้เกิดการเปลี่ยนภูมิประเทศเกิดการสร้างเกาะใหม่ๆหรือทำให้แผ่นดินยุบและการปะทุก็อาจส่งผลกระทบกับสภาพอากาศได้ด้วยหากเท่าภูเขาไฟจำนวนมากถูกพ่นขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศในโลกใต้สมุทรอันเงียบสงบยังมีภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำนับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอันทรงพลังที่สามารถสร้างผลกระทบมหาศาลต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตข้อมูลทางประวัติศาสตร์ยังบอกว่าในช่วง 10,000 ปีที่ผ่านมามีการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำประมาณ300ครั้งและนี่คือ4เหตุการณ์ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดที่โลกไม่มีวันลืม 1. กรากาตัวอินโดนีเซียภูเขาไฟกรากาตัวมีลักษณะเป็นกรวยภูเขาไฟที่เกิดจากชั้นหินภูเขาไฟและเท่าฐานสะสมตัวกัน
โดยฐานของมันนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง300เมตรการระเบิดของภูเขาไฟกรากาตั้วในปี 2426 ในช่องแคบซุนดาระหว่างเกาะชวาและเกาะสุมาตราในประเทศอินโดนีเซียนั้นถือเป็นการปะทุที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งแรงระเบิดในครั้งนั้นดังสนั่นไปทั่วและสร้างพลังสั่นสะเทือนเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์หลายลูกผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดคือการเกิดคลื่นสึนามิที่สูงกว่า30เมตรฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมากนอกจากนี้เท่าฐานและฝุ่นละอองจำนวนมหาศาลยังลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศส่งผลให้อุณหภูมิโลกลดลง 1.2 องศาเซลเซียสไปนานหลายปีปัจจุบันภูเขาไฟกรากาตั้วดั้งเดิมได้พังทลายลงหลังการระเบิดและได้ก่อเกิดเป็นภูเขาไฟลูกใหม่ชื่ออนักกรากาตั้วที่แปลว่าลูกของกรากาตั้วที่ปัจจุบันยังคงเป็นภูเขาไฟใต้น้ำที่มีพลังซึ่งมีการปะทุเล็กน้อยเป็นระยะ 2. ภูเขาไฟคิไคญี่ปุ่นภูเขาไฟคิไคตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นเคยเกิดการปะทุครั้งใหญ่เมื่อราว 7,300 ปีก่อนเหตุการณ์นี้รู้จักกันในชื่อการปะทุคิไคอักคาโฮยะซึ่งถือเป็นหนึ่งในการปะทุที่รุนแรงที่สุดของยุคโฮโลซีนเท่าฐานจากการระเบิดกระจายไปไกลถึงเกือบทั่วญี่ปุ่นถึงร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและต่อชุมชนมนุษย์ในเวลานั้นการปะทุครั้งนั้นทำให้เกิดแอ่งยุบปากปล่องขนาดใหญ่ใต้ทะเลซึ่งยังคงเป็นหลักฐานเด่นชัดของการพังทลายของภูเขาไฟในอดีตแม้เวลาจะผ่านมาหลายพันปีแต่คิไคยังคงมีการพ่นก๊าซและน้ำพุร้อนใต้ทะเลรวมถึงแผ่นดินไหวขนาดเล็กจึงถูกเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในฐานะภูเขาไฟใต้น้ำที่อาจปะทุได้อีกในอนาคต 3. การปะทุที่ก่อให้เกิดเกาะเซิร์เซไอซ์แลนด์ก่อนปี 2506 พื้นที่นอกชายฝั่งทางใต้ของประเทศไอซ์แลนด์ไม่เคยปรากฏว่ามีเกาะใดๆนอกจากหมู่เกาะเวสต์มายนายาสจนกระทั่งในปี 2506 ได้เกิดการปะทุของภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเลลึกลงไปราว 130 เมตรซึ่งได้เกิดการปะทุดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 3 ปีจนถึงปี 2510 แรงปะทุได้พ่นหินหลอมเหลวและเท่าฐานขึ้นมาสะสมตัวใต้ทะเลจนเกิดเป็นเกาะภูเขาไฟลูกใหม่ขึ้นมาเหนือน้ำทะเลและได้รับการตั้งชื่อว่าเกาะเซิร์เซซึ่งเกาะแห่งนี้ได้ห้ามบุคคลทั่วไปเข้าไปยังพื้นที่ยกเว้นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปศึกษาด้านชีววิทยาเพื่อศึกษาการก่อตัวและวิวัฒนาการของระบบนิเวศใหม่ตั้งแต่จุลินทรีย์ไปจนถึงพืชและสัตว์ที่ค่อยๆอพยพเข้ามายังเกาะโดยไม่มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องใดๆเพื่อที่จะได้ส่งผลกระทบบนเกาะให้น้อยที่สุดด้วยเหตุนี้เกาะเซิร์เซจึงได้รับการประกาศเป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโกและถูกจำกัดการเข้าถึงเพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น 4. ฮังกาตองกาฮังกาฮาอาปายตองกาสำหรับเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 มกราคม ปี 2565 โลกได้เผชิญเหตุการณ์ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดครั้งใหญ่ที่ตองกานั่นคือการปะทุของภูเขาไฟฮังกาตองกาฮังกาฮาอาปายซึ่งถือเป็นการปะทุรุนแรงที่สุดหลังจากที่เคยปะทุรุนแรงมาแล้วเมื่อปี 2455 แรงระเบิดได้ส่งคลื่นความดันอากาศที่ตรวจวัดได้จากหลายประเทศรวมถึงน่านฟ้าประเทศไทยที่อยู่ห่างกว่า 10,000 กิโลเมตรซึ่งสถานีตรวจวัดสภาพท้องฟ้าของนาริตหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติสามารถตรวจวัดได้นอกจากนี้ยังมีเสียงดังสะท้อนข้ามมหาสมุทรไปไกลถึงนิวซีแลนด์และอลาสกาผลกระทบที่ตามมาคือคลื่นสึนามิสูง 1.2 เมตรพัดถล่มชายฝั่งของหมู่เกาะตองกาและยังเดินทางไปถึงประเทศต่างๆทั่วโลกเช่นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและเปรูแรงระเบิดยังตัดสายเคเบิลใต้น้ำหลักทำให้ตองกาสูญเสียการติดต่อกับโลกภายนอกนานนับหลายสัปดาห์ขณะเดียวกันการพ่นเท่าและไอน้ำพุ่งสูงขึ้นทะลุชั้นสตราโตสเฟียร์ท้องฟ้าเหนือตองกาเต็มไปด้วยละอองเท่าฐานภูเขาไฟจนมืดครึ้มไปหมดขณะที่ประเทศริมสองฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกก็พากันออกแจ้งเตือนภัยสึนามิภูเขาไฟไม่ว่าบนบกหรือใต้ท้องทะเลลึกต่างก็เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยากต่อการคาดการณ์หรือแจ้งเตือนล่วงหน้าได้แม้จะมีระบบตรวจจับสัญญาณล่วงหน้าแล้วก็ตามโดยเฉพาะภูเขาไฟใต้น้ำซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามแต่กลับเป็นภัยคุกคามที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะอาจส่งผลกระทบในภูมิภาคต่างๆเป็นวงกว้างได้และหนึ่งในภูเขาไฟใต้น้ำที่ต้องเฝ้าระวังคือ Axial Seamount ซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปใต้มหาสมุทรแปซิฟิกประมาณเกือบ 2,000 เมตรห่างจากชายฝั่งรัฐโอเรกอนของสหรัฐอเมริการาว 482 กิโลเมตรตั้งอยู่บนสันฮวนเดฟูกาซึ่งเป็นรอยต่อที่แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่2แผ่นคือแผ่นแปซิฟิกและแผ่นฮวนเดฟูกา
กำลังแยกออกจากกันอย่างต่อเนื่องการเคลื่อนตัวนี้ทำให้เกิดรอยแยกและแรงดันที่ดึงดูดแมกมาขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างผู้เชี่ยวชาญระบุว่ามีการตรวจพบความร้อนที่เกิดจากการสะสมของแมกมาและพบสัญญาณที่แสดงว่า Axial Seamount อาจมีการปะทุครั้งใหม่ภายในปี 2569 ที่จะถึงนี้สำหรับประเทศไทยเราก็มีภูเขาไฟใต้น้ำซึ่งเกิดจากการแยกตัวของแผ่นเปลือกโลกเมื่อหลาย10 ล้านปีก่อนโดยส่วนใหญ่พบโครงสร้างภูเขาไฟใต้น้ำโบราณแต่ทั้งหมดเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทไปแล้วไม่สามารถปะทุได้อีกจึงได้กลายเป็นภูเขาไฟใต้น้ำที่บางลูกสูงจากก้นทะเลหลายร้อยเมตรกระจายอยู่ไกลจากชายฝั่งประมาณ 500-700 กิโลเมตรในบริเวณทะเลอันดามันห่างฝั่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังซึ่งในปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของปะการังและสัตว์ทะเลแต่ทั้งนี้ก็มีภูเขาไฟใต้น้ำที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดียที่ใกล้กับประเทศไทยจังหวัดระนองที่ต้องเฝ้าระวังคือบาเรนวอลเคโนที่อยู่บนเกาะนิโคบาอันดามันเป็นเกาะขนาดใหญ่มีภูเขาไฟอยู่บนเกาะที่ผ่านมามีการปะทุล่าสุดในปี 2565 แต่ไม่เคยมีลาวาลงทะเลอย่างไรก็ตามทั้งเหตุการณ์แผ่นดินไหวและภูเขาไฟไม่ว่าบนบกหรือในน้ำการปะทุนั้นไม่สามารถคาดการล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำและหากเกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดสึนามิในบริเวณฝั่งอันดามันประเทศไทยเรามีกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สามารถแจ้งเตือนการเกิดสึนามิไปสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วเมื่อโลกยังไม่หยุดเคลื่อนไหวพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในความมืดใต้ผืนน้ำภูเขาไฟใต้น้ำยังคงเปรียบเสมือนระเบิดเวลาทางธรณีวิทยาพร้อมปลดปล่อยพลังที่สามารถก่อกำเนิดสิ่งใหม่และสร้างพลังทำลายล้างอย่างสึนามิและภัยพิบัติรุนแรงได้ทุกเมื่อมนุษย์เราจึงควรตระหนักและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับพลังธรรมชาติที่เหนือการควบคุมนี้